เป็นโรคซึมเศร้าการทะเลาะกันที่รุนแรงที่สุดแล้วมีก็โมโหก็เอามีดขาคนที่แอบกรี๊ดในสมัยเรียนว้าวชอบรุ่นพี่ที่เป็นแบดบอยคนนึงเรื่องในสมัยเรียนที่จำไม่ลืมบนน้ำสาดมองหน้าแล้วก็บอกว่านี่สวยหน้าตกเนี่ยอยู่ดีมีกระเป๋าบินลงมาจากข้างบนคู่หลังจากนั้นก็คือย้ายโรงเรียนวันนี้ไม่ได้เปิดที่บ้านแล้วว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่สตูเยลโล่อะไรเยลโล่ทีสแต่ว่าฟันเหลืองนะคะก็อยู่ที่คาเฟ่เยลโล่ทีที่เขามีสตูดิโอด้วยนะคะก็จะแปลกตาไปนิดนึงน่ารักมากแล้วก็วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าหลายๆคนก็รีเควสต์มาตั้งแต่ตอนนั้นที่เราถามไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำแล้วเราทำ Q&A ก่อนอันนี้เราเลยจะไปทำอะไรคะทำ 30 facts about me นะคะใช่เป็น about usว่าก็มี2คนนะน้องมาตอบคำถามของเราทั้ง2คนใช่ค่ะที่บางทีแบบหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้ไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้เรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะชื่อจริงและนามสกุลของเราคืออะไรคะลพัสโซจิรเวชสุนทรกุลค่ะลพัสอะไรลพัสลันเคยชื่อวิรพรจิรเวชสุนทรกุลนะคะคือวิรพรเนี่ยก็มีความหมายมีที่มาที่ไปเป็นการเอาชื่อป้ากับแม่มารวมกันวิเสิร์ชกับดวงพรเป็นวิละพรนะคะมีหรือไม่รู้มีนวิทยาพรไม่รู้ว่าวีรพรมาจากชื่อป้าชื่อแม่เอ้าไม่รู้เหรอไม่เห็นมีใครเคยบอกเลยแม่บอกแต่ก็คือไม่มีความหมายด้วยนะชื่อนี้แล้วทีนี้ก็เลยแบบเปลี่ยนด้วยความที่แบบว่ามูเตลูใดๆแล้วก็โดนทักว่าแบบชื่อเดิมนี่มันจะมีปัญหาสุขภาพจะไม่ดีอะไรเงี้ยแม่ก็เลยอยากเปลี่ยนส่วนของมีนเนี่ยชื่อวิชยาพรจิรเวชสุนทรกุลนะคะแปลว่าลูกนักปราชญ์อันนี้คือป้ากับแม่ตั้งใจจะให้มันเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะตอนเด็กๆอ่ะทุกคนคิดว่าจะได้ลูกผู้ชายใช่แล้วตอนเด็กๆป้าก็จะพยายามให้ตัดผมสั้นทั้งคู่แต่นี่ก็แบบพอแบบเริ่มโตเริ่มรู้เรื่องไม่เอาหนูไม่ตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบโดนจับแต่งตัวเป็นแฟนงงมากแล้วคนที่ได้ใส่กระโปรงจะเป็นวิวเจมายคนที่ได้ใส่กางเกงก็จะเป็นมีนเพราะว่ามีมันตัดผมสั้นมาผมกำลังไว้ผมยาวแล้วอายุค่ะอายุข้อ2อายุมา26นะคะย่างเข้า27มีนเพิ่ง25แก่มากคนคิดว่าหัวอายุแบบ20ต้นๆเพราะว่าหน้าเด็กแต่บางคนก็คิดว่ามีนอยู่มัธยมอยู่เลยจบไปข้อ3แล้วกันนะวันเกิด7 ธันวาคม 2537ค่ะ16 มีนา 2539ค่ะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะจบจากโรงเรียนอะไรของมายนะคะชนกัญญานุกูลชนหญิงนั่นเองส่วนมีนชนราษฎรอำรุงนะคะหรือที่เรียกว่าชนชายทำไมเราต้องมาเรียนกันเรียนแยกกันชนหญิงชนชายคือต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนประจำจังหวัดอะที่ชลบุรีเขาก็จะมีชนหญิงกับชนชายที่ดังๆใช่ไหมชนหญิงก็จะเน้นพวกสายศิลป์ภาษาพูดกันตอนนั้นอะว่าจะเรียนสายศิลป์ให้เข้าชนหญิงจะเรียนสายวิทย์ให้เข้าชนชายแต่เขาไม่ได้เรียนสายศิลป์นี่ใช่ป่ะกูเรียนสายวิทย์ชนหญิงอยู่ดีนึกออกปะคือเป็นคนแบบเมื่อก่อนเด็กเรียนไงชอบฟิสิกส์ชอบคณิตชอบคำนวณโอเคข้อต่อไปทำไมถึงชื่อมีนกับมาจริงๆอะมายจะต้องชื่อจีจ้าจริงๆแม่ชื่อจุ๊บแจงแล้วทีนี้แบบแม่ก็อยากมีลูกชื่อจอจานเหมือนกันแต่ป้ามาเปลี่ยนเป็นมายก่อนเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นชื่อมายมันทันสมัยตัดภาพกลับมาคือห้องครูมายเป็น10ส่วนมีนเนี่ยน่าจะมาจากว่ามันเป็นมอม้าเหมือนกันแล้วก็เกิดเดือนมีนาก็เลยชื่อมีนง่ายจังเลยต่อไปนะคะของที่ชอบและไม่ชอบกินของที่ชอบกินเนาะเป็นคนชอบกินเมนูพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรอย่างเงี้ยคือเคยกินก๋วยเตี๋ยวแบบ5 วันติดกันเป็นมื้อกลางวันก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือเย็นตาโฟหรือมาม่าหรือยำมาม่าอะไรพวกนี้อะไรที่เป็นเส้นชอบหมดแล้วของที่ไม่ชอบก็น่าจะเป็นพวกแบบเบอร์เกอร์พวกจังก์ฟู้ดต่างๆพวกเฟรนช์ฟรายเป็นคนไม่ชอบของทอดกับจังก์ฟู้ดส่วนมีเนี่ยของที่ชอบนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดชอบกินบะหมี่เป็ดหรอใช่ร้านที่อร่อยที่สุดนะคะอยู่ที่พระราม4ชื่อร้านเสียคุณเป็นชื่อร้านจริงๆแหละคุณน้องมึงยังพูดชื่อไม่จบแล้วเสียอะไรพยางค์นึงอีกบ้างไม่รู้แต่มันชื่อเสียร้านชื่อเสียพระราม4ลองไปหาดูนะอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดของที่ไม่ชอบกินคืออาหารทะเลพวกหอยอะไรเงี้ยไม่ชอบกินช็อกโกแลตด้วยอะหอยช็อกโกแลตมันปูมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ยอีมีคือเสียชาติเกิดมากทำไมอะ
แต่ละอย่างนี่คือของเด็กทั้งนั้นเลยของที่ทุกคนวิปครีมอย่างเงี้ยมีมันจะไม่ชอบมันกุ้งก็คือเสร็จมาหมดกีฬาที่ชอบเล่นช่วงนี้รู้สึกอิน water sport ปังแนบรูปแนบคลิปให้ดูอินมากช่วงนี้แบบว่าก็ไปเล่นนะคะแบบพวกเซิร์ฟเป็นเขาเรียกว่าเซิร์ฟอะแต่ว่าเป็นแบบพวกอิเล็กทริกเซิร์ฟอะเป็นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีฟอยล์บอร์ดมีคราฟต์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เล่นกีฬาที่มินชอบเล่นนะคะเอาไว้วะใครตั้งคำถามเนี่ยตั้งเองแต่ว่าเป็นคนไม่เล่นกีฬาก็ไม่ออกนะเป็นกีฬามันเป็นคนไม่ออกกำลังกายไม่เล่นกีฬาไม่ทำอะไรเลยเพราะมันขี้เกียจแต่ถ้าให้เลือกอ่ะก็น่าจะเล่นแบดเพราะว่าเบสิกสุดง่ายสุดต่อไปข้อที่8มาภาพล็อกหน้าจอนี่อันนี้ของไมค์ปังปังอ่ะเป็นของไมค์เป็นรูปที่แบมบี้ถ่ายที่อังกฤษตอนนั้นแบบเดินไปถ่ายไปอะไรเงี้ยแล้วมันแบบดูแบบแนวดีมีเป็นรูปการ์ตูนวัยเด็กที่ชอบเป็นหมาหมาดินน้ำมันอ่ะมันชื่อ Wallace and Gromit โอ้โหชอบน่ารักต่อไปนะคะเรื่องในสมัยเรียนที่จำไม่ลืมมีคือโดนครูตีเว้ยเพราะว่าเอาการบ้านให้เพื่อนลอกแล้วโดนตีตามจำนวนคนที่ลอกแล้วครูก็ว่าเพื่อนลอกกันบ้านกูกี่คนทั้งห้องไม่ทั้งห้องประมาณครึ่งห้อง18 คนแล้วคือกูโดนตี18 ทีอ่ะอันนี้มึงมออะไรอ่ะมอต้นน่าจะม2เนี่ยทั้งหมดคือตอนนั้นยืนไม่ได้เลยอ่ะกูแบบโดนตีเสร็จกูลงไปนั่งไม่ต้องตีตูดใช่ปะใช่โดนตีก้นส่วนของไมค์เรื่องที่จำไม่ลืมนี่เกิดขึ้นตอนม.4 เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางบ่อช่วงนั้นรู้สึกแบบเราย้ายไปตอนม.4 อ่ะแล้วก็เหมือนกับคือไปตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นจุดสนใจหรืออะไรแต่ว่ารู้สึกโดนเพ่งเล็งมากแต่ละวันเนี่ยนับคำได้เลยว่าพูดกี่คำเป็นแบบไม่ค่อยพูดนะตอนเด็กๆไม่ค่อยพูดขี้อายไม่กล้าแสดงออกไม่อะไรเลยคือหนังสือนิยายเล่มนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชอบอ่านเงียบๆแบบทุกคนกินข้าวกูก็ไม่กินข้าวไม่ใช่ดิวเจมากูนั่งอ่านนิยายสักพักหนึ่งครูอ่ะโดนน้ำสาดที่หลังแต่หันไปปุ๊บก็คือมีขวดน้ำตั้งอยู่แต่ไม่เจอใครบูลลี่แบบนี้โดนแกล้งเยอะตอนนั้นมีเขาไปถ่ายรายการรถโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างแล้วเหมือนเราปล่อยของมีรายการชื่อปล่อยของใช่แล้วเราได้คัดเลือกไปแบบเหมือนไปเล่นกิจกรรมกับเขาช่วงจังหวะกำลังจะถ่ายกำลังสตาร์ทตัวออกวิ่งอะไรเงี้ยอยู่ดีมีกระเป๋าบินลงมาจากข้างบนพุ่งลงมากระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าใครไม่รู้หรือว่าของใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ของตัวเองของใครก็ไม่รู้แล้วเป็นกระเป๋าแบบจาขอบอะเคยเห็นไหมจาขอบแบนๆแบบที่เขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็โยนปุ๊บลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เกือบโดนคือลงมาแบบก่อนออกตัวแบบแป๊บเดียวเลยแรงหลังจากนั้นก็คือย้ายโรงเรียนย้ายก็เลยย้ายไปชนบุรีใช่น่าหวานท็อกซิกมากแล้วคือร้องไห้ทุกวันไม่พี่ว่ามันท็อกซิกตั้งแต่ตอนที่เจมาไปยื่นใบสมัครอะตอนนั้นจำได้ว่ามันเล่าให้ฟังว่ามึงแค่กลัวก้าวขาลงจากรถอะแล้วมีเด็กนักเรียนโรงเรียนนั้นอะมองหน้าแล้วก็บอกว่าพี่นี่สวยหน้าตกเอาไม่ได้เข้าเรียนเลยนะวันนั้นลงไปยื่นใบสมัครวันนั้นเอาแปะพาไปบ้านแล้วแปะได้ยินแปะก็ได้ยินแล้วน่ากลัวมากก็เลยแบบเราเริ่มใจไม่ดีตั้งแต่ตอนเราไปกรอกไปสมัครแล้วอะสวยหน้าตกไปข้อที่10นะคะนิสัยแปลกๆของตัวเองของมีก็คือกินของไม่เคยหมดอ่ะโอ้โหกาแฟแก้วเดียวซื้อมาตอนเที่ยงอยู่ถึงเย็นใช่กินกาแฟแก้วเดียวทั้งวันหรือเป็นน้ำผลไม้กล่องแล้วเรากินปุ๊บกินแล้วก็เหลือประมาณครึ่งกล่องแล้วก็วางไปแช่ไว้ในตู้เย็นหรือไม่ก็เอาไปแช่เก็บไว้ในตู้เย็นถ้าเกิดว่าไม่ได้แช่ในตู้เย็นนะวางไว้บนโต๊ะเราจะลืมว่าเราอ่ะเราก็จะไปเปิดตู้เย็นแล้วหยิบกล่องใหม่มาแล้วก็เจาะกินอีกแล้วก็วางทิ้งไว้อีกแล้วก็จะโดนแม่บ่นโดนตลอดก็คือเป็นชอบแบบว่ากินของไม่หมดแล้วก็วางทิ้งไว้อันนี้นิสัยแปลกของมึงแปลกปะแปลกหรือว่าไม่ใช่นิสัยแปลกเป็นนิสัยเสียกินของไม่หมดนิสัยแปลกของไมค์ก็คือคนชอบดมตอนเด็กๆนี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ดมกลิ่นอะไรเหม็นๆรู้หรอปะแบบพวกแบบเสื้อที่ยังไม่ได้ซักแล้วแบบมีกลิ่นเหงื่อแต่ว่าโตมาคือไม่มีนิสัยดมของแปลกแล้วแต่ชอบมาดมอะไรที่แบบแบงค์ที่เพิ่งแบบได้มาใหม่ๆจากธนาคารหรือว่าพวกเอกสารที่แบบซีหลอกมึงดมไม่แต่เอกสารที่ซีหลอกอะมันหอมอยู่นะคือกูอย่างนี้เลยซีหลอกเสร็จใช่ปะแบบคลี่อย่างเงี้ยแล้วก็ดมอย่างเงี้ยมันจะอุ่นๆหอมๆก็ออกมาจากเครื่องซีหลอกลำดับขั้นตอนในการอาบน้ำ
ของมายนะคะก็จะไม่ได้ทำทุกอย่างในห้องแบบอาบน้ำนึกออกว่าคือมันจะมีแบบอ่างล้างหน้าล้างมือใช่ไหมแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่เป็นฝักบัวคือมายจะสตาร์ทที่อ่างล้างหน้าก่อนก็คือแปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าเสร็จปุ๊บไปสระผมแล้วก็ค่อยถูสบู่สุดท้ายของมีเหมือนจะไม่แปรงฟันล้างหน้าสระผมแล้วก็ถูสบู่แต่ของมีเนี่ยจะข้ามสระผมไปเพราะว่าเคยไม่สระผมนานสุดของมีนะ10 วันตอนนั้นน่ะเรียนมหาลัยอยู่ประมาณปี 2 ปี 3แล้วแบบเหนื่อยมากอะเรียนมหาลัยรัฐแบบกันบ้านก็เยอะแล้วช่วงนั้นน่ะรับงานพิเศษด้วยไปสอบพิเศษที่แบริ่งคือกูเรียนเลิก4 โมงต้องนั่งรถไฟฟ้าจากสยามมาไปแบริ่งแล้วก็ไปสอนแต่ว่าไม่น่าแปลกใจเพราะกูก็ไม่ค่อยอาบน้ำเมื่อก่อนมันเหนื่อยอะแต่เฉพาะเวลาอยู่มหาลัยอะรู้สึกว่าการมาเป็นอาชญากรรมนะรู้สึกว่าเหนื่อยมากที่จะต้องลุกขึ้นมาอาบน้ำจริงแล้วก็นิสัยแบบเช้ามาไม่แบบน้ำสักทีอยู่บนเตียงเล่นโทรศัพท์เป็นชั่วโมงต่อไปข้อที่12การทะเลาะกันที่รุนแรงที่สุดอันนี้เป็นของเรานะเป็นของเรา2 คนตอบร่วมกันก็คือตอนแรกว่าด่ากันก่อนแล้วก็แย่งเมื่อก่อนมันจะมีไอ้เซตระบายสีที่มีทั้งสีน้ำสีเมจิกสีไม้แล้วก็เขาจะมีแบบเหมือนกบเหล่าดินสอกับมีดเหล่าดินสออันเล็กๆสั้นๆอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วมีก็โมโหก็เอามีดขาข้างขวาตรงน่องวันนี้ยังมีรอยแผลเป็นที่คล้ายๆคีรอยอยู่แย่งของหรือแย่งอะไรไม่จำได้ว่าจะไม่อะว่าด่าว่าควายแค่นั้นก็เจ็บแล้วอ่ะคิดดูสมัยเด็กๆด่าว่าควายก็เจ็บแล้วอ่ะเพราะว่าอยู่นี่ยังไม่เข้าโรงเรียนนี่อยู่อนุบาล2หรืออนุบาล1จำได้แล้วก็แบบโดนด่าว่าควายใช่แล้วกูก็วิ่งทั้งมีดปักขาลงบันไดไปบอกตัวฟ้องแม่ทุกคนนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็วิ่งแบบมีดปักขาลงไปแบบแม่ร้องไห้อย่างเงี้ยแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้กูเป็นลมหรืออะไรก็จำไม่ได้แล้วมาถึงข้อนี้คือนิสัยตอนเด็กเหมือนเราจะสลับกันใช่เพราะตอนเด็กพี่จะเป็นแบบโมโหร้ายเจ้าโลขี้หงุดหงิดใช่ขี้หงุดหงิดเป็นเด็กยิ้มไม่เป็นคือไม่รู้เลยว่ายิ้มยังไงเวลาคนกูก็ยิ้มไม่เป็นตอนเด็กๆเราบอกให้ยิ้มอ่ะก็จริงอย่างเงี้ยกูแบบยิ้มแบบเนี้ยเข้าใจว่าอันนั้นคือแต่ตอนเด็กๆจะไม่ก็จะเป็นแบบเรียบร้อยเด็กเรียนกรรมเด็กเรียนใช่โตมาก็คือเป็นเด็กจังคนนึงนะคะมาต่อไปเรื่องวัยเด็กเรื่องสมัยเด็กที่ไม่เคยบอกใครคืออาจจะไม่มีใครรู้เพราะไม่เคยบอกที่ไหนแต่ว่าตอนเราเกิดเราแยกกันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่มีนี่ไปอยู่กับคุณตาคุณยายเป็นหลายปีที่ชุมแสงนครสวรรค์ก็โตกับคุณตาคุณยายใช่ส่วนไม้ก็จะไปโตกับอากงอาม่านะคะที่บางประกงก็คือแยกกันอยู่ตอนเกิดเนี่ยซึ่งเราก็จะอายุห่างกันประมาณเกือบ2 ปีอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเราต้องซักถุงเท้าทุกวันศุกร์ต้องซักถุงเท้าทุกวันศุกร์แล้วก็ชุดชั้นในคือเสื้อผ้าทุกอย่างเขาเองใช่ตอนเด็กๆที่อยู่กับอาม่าใช่เพราะว่าอาม่าจะแบบไม่ให้ใครซักให้จะต้องดูแลตัวเองให้ได้แล้วซักมือจะไม่กระดานที่มันแกวกได้ป่ะเวลาซักถุงเท้าแล้วก็ใช้แปรงอย่างเงี้ยแล้วคนที่รักทั้งหมดก็คือหมดคือมีแล้วคิดดูนะก็คือซักทีละ20 ครั้งไม่รวมชุดนักเรียนอีกไม่มือกูเราใช้ขายของอยู่หน้าบ้านเราโดนใช้ขายของอะไม่แต่มีจำได้ว่ามีวันที่ว่างแต่แบบว่ามีนั่งรีดผ้าอยู่แล้วก็แบบว่าเหมือนหงุดหงิดมากด้วยแล้วก็อาม่าเนี่ยมาบอกว่าทำให้พี่เขาเป็นเธออย่างเงี้ยกูเลยจำได้ที่แล้วมาตลอดก็ดูด้วยว่าใครเลี้ยงกูมาเป็นลูกรักเป็นหลานรักของอาม่ากินข้าววันละกี่มื้อของไม้มื้อครึ่งแล้วกันนะคือทำฟาสติ้งทุกวันเราจะเริ่มกินเที่ยงมื้อสุดท้ายมื้อเย็นจะกินเบาๆที่แบบไม่ใช่แป้งอะไรเงี้ยเกาเหลาอะไรเงี้ยค่ะไม่เกิน2 ทุ่มมีสตาร์เที่ยงเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำอะไรขอตื่นสายมื้อแรกที่เป็นมื้อเที่ยงแล้วมื้อเย็น2 มื้อนะคะต่อไปเรียกพ่อแม่ว่าอะไรเรียกพ่อว่าป๋าเรียกแม่ว่าแม่แต่มาเรียกพ่อว่าป๋าเรียกแม่ว่าจุ๊บแจ้งเรียกแม่ด้วยชื่อเล่นคือมายอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนิทกับแม่นึกออกไหมคือไม่ค่อยมีความลับอะไรกับแม่ทำอะไรกับแม่ทุกวันใช่โทรหาแม่ทุกวันแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกับแม่หมดจนแบบแม่เป็นเพื่อนคนหนึ่งเราก็จะแบบว่าแทบจะไม่เรียกแม่แล้วเราก็จะเรียกจุ๊บแจงคือบางทีนี่ก็เรียกคุณจูคุณจูบเรียกจุ๊บแจงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบก็มันก็ไม่ได้เป็นการก้าวร้าวก็เพราะว่าเราสนิทกันอะไรยายอ่ะหาว่ากูก้าวร้าวก็ยายเป็นแบบผู้ใหญ่สมัยก่
ก่อนไงแต่แม่ก็ไม่ถืออะไรเลยแต่ที่เราเรียกป้าเนี่ยเพราะป้าเป็นคนจีนใช่ค่ะแต่แม่เป็นคนไทยเรื่องที่เสียดายที่สุดคือตอนสอบเข้ามหาลัยเราไม่ยอมรอแอดมิชชั่นเพราะว่าตอนรับตรงเราเลือกเป็นจุฬารับตรงของจุฬานะก็เลือกอักษรนิเทศทะลุปฐมวัยโอ้ยมินเกือบได้เรียนอักษรแล้วอะแล้วหลุดรับตรงด้วยได้ทะลุก็เลยเอาก่อนไม่อยากรอแอดมิชชั่นก็เลยยืนยันสิทธิ์ตอนรับตรงแล้วเขาก็เลยตัดสิทธิ์แอดมิชชั่นเราพอยื่นคะแนนแอดมิชชั่นปุ๊บได้อักษรแต่คือโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วก็เลยแบบโอ๊ยแล้วมีเพิ่งมารู้เว้ยไปคุยเรื่องนี้กับคนอื่นแล้วเขาบอกว่าคือทำไมเราไม่รอแอดมิชชั่นไปเลยเพราะว่าถ้าเราดูคะแนนยังไงคะแนนเราได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องได้ทะลุตอนนั้นเราแอดมิชชั่นเลยแล้วทำไมเราไม่รออะไรเงี้ยอะไรวะทำไมตอนนั้นไม่คิดแบบนั้นกูเสียดายแทนเลยอ่ะไม่เสียดายไปจนทุกวันนี้ว่าแบบถ้ารออีกนิดนึงก็อาจจะได้เรียนคณะในฝันอักษรจุฬาไปแล้วสำหรับมายเรื่องที่เสียดายที่สุดน่าจะเป็นเรื่องไม่ยอมกินนมตอนเด็กๆคือเสียดายมากเลยกูเสียดายมากมึงเพราะว่าในวงการอ่ะเรื่องส่วนสูงก็ถือเป็นอะไรที่สำคัญมากมึงนึกออกปะคืออย่างมายอ่ะสูง160ใช่ไหมมันก็ยังถือว่าตัวเตี้ยอยู่คืออย่างน้อยถ้าสัก165หรืออะไรเงี้ยมันจะทำงานค่อนข้างง่ายไปทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเด็กๆก็กูก็นะพอกูก็ไม่ให้มึงกินนมเดี๋ยวน้องสูงกว่าจะแบบแต่ทุกวันนี้ก็คือมันก็สูงกว่าอยู่ดีนึกออกปะแบบมีมันมีส่วนหนึ่งเป็นเพราะกรรมพันธุ์ด้วยเพราะแม่จะเป็นคนตัวเล็กนี่ได้แม่ป้าจะเป็นคนตัวสูงแถมไม่ต้องป้าอีกต่างหากถึงได้ป้าไปอะไรเงี้ยแต่คือแบบเวลาเห็นมีกินนมสายตามาแล้วทรมานมากนะแบบตอนเด็กๆต้องไปนั่งแอบในก้อแล้วก็กินนมอ่ะทุกวันนี้แบบอยากถ้าย้อนเวลาได้อยากจะกลับไปแบบว่าจิกหัวตัวเองแล้วก็เอานมจิกกรอกปากอ่ะเนื้อปลาจะได้สูงต่อไปเรื่องที่ดีใจที่สุดมายคงจะเป็นซื้อบ้านให้ครอบครัวบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้นะเพราะว่าเหมือนแบบเราอ่ะเป็นคนชอบเซฟเรฟเฟอเรนซ์บ้านที่อยากได้นู่นนี่นั่นเก็บไว้เราเป็นคนชอบแต่งบ้านแบบทุกอย่างนะมายแบบแต่งเองพวกพ็อปบ้านอะไรเงี้ยหาเองหมดเขาเป็นคนชอบอยากมีบ้านสวยๆอยากแบบอะไรอย่างเงี้ยในสุดที่ได้มีบ้านของตัวเองใช่คือเรียนจบมาได้จากคณะครุศาสตร์จุฬาหินมากนี่เห็นไอ้มีนมันทำสื่อการสอนแต่ละวันแล้วสงสารมันมากเลยอ่ะมีวันหนึ่งคือไม่ได้นอนเลยคืออีมีนมันต้องเอาแบบเหมือนคล้ายๆแกนทิชชู่หรืออะไรสักอย่างแล้วมันต้องเอาลูกปัดเล็กๆอ่ะติดกาวแล้วค่อยๆติดอย่างเงี้ยตาแม่งจะไหลมารวมกันอยู่แล้วคือดีใจที่สุดก็คือเรียนจบมาได้คนที่กรี๊ดในสมัยเรียนว้าวต้องมีรุ่นพี่จำได้ของมายตอนนั้นเข้ากลางคันอยู่แล้วม.2 ย้ายจากเซนต์หลุยส์มาเรียนที่เป็นชายเข้ากลางคันอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนปีชานุศาสตร์แล้วก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเรียนห้องคิงเมื่อก่อนเด็กนักเรียนจะต้องไว้รองทรงใช่ปะใช่พี่คนนี้เขาเป็นนักเต้นเขาก็เลยสามารถไว้ผมยาวได้แล้วเขาก็ดังคนนี้ดังมากในชลบุรีเลยก็ว่าง่ายน่าจะแบบมีแต่คนรู้จักแล้วก็เป็นนักบาสด้วยเป็นนักเต้นด้วยเรียนห้องคิงด้วยเล่นดนตรีด้วยเพอร์เฟกต์มากพี่จะได้เพราะว่าเพื่อนมินก็กรี๊ดพี่คนนี้เหมือนกันใช่เวลามีแข่งกีฬาสีอ่ะก็จะไปนั่งแบบว่าติดขอบสนามบาสแล้วก็ดูเขาเล่นนะพี่คนนี้เขาชูแล้วเขาหน้าตอนนั้นมาริโอกำลังมาแล้วแข่งสยามคือเป็นหน้าโซมาริโอใช่หน้าหนาคิ้วหนาตาแบบเล็กนิดนึงจมูกโด่งๆเป็นลูกค้าน่ารักมากแล้วพี่เขาก็แอบปิ๊งเราด้วยนะตอนเพราะว่าแอดไฮไฟไปแล้วพี่เขาเอาเราขึ้นไฮไฟอ๋อมึงจำได้ไหมแล้วก็ไฮไฟไม่ต้องมีแบบคนแรกต้องเป็นอะไรนะคนแรกต้องเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่คนกลางต้องเป็นแบบคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวไปขึ้นอยู่เป็นท็อปเฟนอันท้ายเขาแย่ดาวแล้วก็เป็นที่ฮือฮาในโรงเรียนในวันต่อไปมากแต่จะเป็นคนที่ป๊อปนะในโรงเรียนทุกโรงเรียนที่อยู่ก็คือป๊อประดับป๊อปในหมู่ครูด้วยเพราะใช่ป๊อปในโรงเรียนทุกคนอ่ะก็จะเห็นหน้ามีนามสกุลเห็นชื่อนามสกุลแล้วเธอเป็นอะไรเป็นน้องวิทยาพรอะไรเด็กกิจกรรมไงแล้วก็เมื่อก่อนเรียนเก่งคนเนี่ยกรีซสมัยเรียนของมีเนี่ยอยู่ตอนม.ปลายมีเป็นโรงเรียนเถื่อนๆหน่อยชนชายอ่ะแล้วก็ชอบรุ่นพี่ที่เป็นแบดบอยคนนึงมีชอบแบดบอยเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าตอนแบบพับพี่เลิฟอ่ะเด็กมันก็แบบว่าแล้วมึงได้เป็นแฟนกับเขาไหมไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าได้ดอกไม้มาเลยค่ะจากเขาก็คือแก๊งมึงสนุกมากเลยชนชายเพราะว่าแบบผู้ชายเยอะใช่ผู้ชายเยอะแล้วห้องที่มีอยู่ผู้ชาย30ผู้หญิง17ก็คืออยู่กันแบบแมนแล้วเวลาเปลี่ยนห้องเรียนอะโรงเรียนนั้นมันจะเดินเปลี่ยนห้องเรียนใช่ปะมันก็จะมีช่วงที่แบบว่ารุ่นพี่แบบว่าเดินผ่านห้องเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพี่คนนี้เป็นฟีลแบบน่าหล่ออะไรเงี้ยเขาหล่อ
น้าตาดีแล้วก็ขาวหน้าตาดีแล้วก็แบบตีหน่อยแต่ว่าสมัยมัธยมแบบสนุกติ่งใครบ้างเรามาข้อที่10แล้วนะคะติ่งใครบ้างมาชอบจอห์นนี่เดปสเปคที่เราชอบอะเป็นลูกครึ่งใช่ไหมทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้คนชอบผู้ชายที่จอลายสันกรามยิ่งคนแบบสันกรามชัดๆแบบโอ้โหมันจะมีจอห์นนี่เดปอยู่รูปหนึ่งมาลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาวันนั้นจอลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้เป็นอย่างเงี้ยง่ายชัดมากมันแบบว้าวใช่นี่จะเป็นสายเกาหลีหนึ่งนะตอนนี้คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าติ่งใครตอนนี้ติ่งนักแสดงเกาหลีชื่อซงคังนะคะซงคังเขาแสดงเรื่อง Home Sweet Home ใน Netflix นะคะแล้วก็มีเรื่อง Nevertheless ที่เพิ่งออกมาน่ารักมากสายเกาหลีอะคือถ้าให้พูดว่าติ่งใครบ้างเยอะมากมีแจฮยอนจอนนี่ซงคังแล้วก็21อะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำของไม่อะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำก็คือมีบ้านริมทะเลความฝันอันต่อไปคือมีบ้านสวยๆของตัวเองแล้วเราอยากมีบ้านริมทะเลช่วงนี้รู้สึกตัวเองเพราะตั้งแต่ขายชุดว่ายน้ำก็คือชอบทะเลไปเลยอะไรที่เป็นทะเลคือจอยมากเปิดร้านกาแฟก็ได้นะไม่เคยอยากเปิดร้านหนังสือกับร้านกาแฟด้วยกันเหมือนร้านหนังสือกับร้านกาแฟด้วยกันเพราะว่าชอบอ่านหนังสือเป็นหนังสือแล้วก็ชอบกินกาแฟอะไรเงี้ยก็อยากทำก็รอดูนะว่าชีวิตเนี้ยจะได้ทำไหมข้อที่2กินเส้นก่อนหรือลูกชิ้นก่อนฉันค่อยกินเส้นหมี่ก่อนแล้วก็ฉันค่อยกินถั่วงอกก่อนน้องพร้าวลูกชิ้นของฉันสรุปคือกินเส้นก่อนวีรกรรมในเฟสติวัลค่ะเป็นเรื่องในคอนเสิร์ตประมาณแบบนี้วะมึงกูเคยเข้าไปมอสพิมกับเขาจำได้ป่ะที่กลาสพอปอะไรอย่างนั้นคือทุกคนแบบนึกถึงคนดัตช์แบบเบลเยียมแบบตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คนก็จะแบบว่าแตกคือกันเป็นฝั่งใช่ป่ะแล้วเขาก็จะไปวิ่งชนวงกลมแล้วเขาจะวิ่งชนกันนี่เป็นเอเชียอยู่หนึ่งเดียวแล้วก็ตัวเล็กแล้วก็เป็นผู้หญิงวิ่งไปชนกับเขาแต่เวลาในคอนเสิร์ตมีคือหลับแล้วมียืนอยู่ด้วยนะกันแดดโรเซสที่ออสเตรเลีย42 องศาร้อนมากและนี่แบบอยากไปเกาะอยู่ข้างหน้าสุดไงก็เลยต้องออกไป5 ชั่วโมงก่อนที่คอนเสิร์ตจะเล่นใช่ก็คือยืนนานมากแล้วแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็ดูเดอะจังเกิลอีนี้นั่งหลับสแลกกำลังแบบว่าอยู่ข้างหลังแล้วก็วิ่งออกมาแล้วโซโล่อยู่ข้างหน้าหลับใส่สแลกคอนเสิร์ตหรือเฟสติวัลที่เคยไปแล้วทรหดกลาสพ็อปทรหดสุดว่า4 วันสมแล้วกับที่เป็นแบบว่าเมทัลเฟสติวัลเหนื่อยมีแต่เพลงร้องแล้วแม่งแบบแล้วนึกออกว่าตั้งแต่เช้ายันกลางคืนก็จะมีแบบแล้วก็แบบว้าววิ่งชนกัน4 วันกลับมาคือแบบปวดคอแล้วก็เสียงก็แบบข้อ25เรื่องแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองทำไมไม่อยู่ในตำแหน่งมามึงมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไตหายมีไตข้างเดียวคืออยู่ดีๆก็มีไตข้างเดียวทุกคนไปดูได้ในคลิปเลยนะคลิปสุขภาพอีมินเหลือไตข้างเดียวเกิดมา20 ปีเพิ่งได้รู้ว่าตัวเองมีไตข้างเดียวนี่คือเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตหลังๆก็คือเหมือนจะมีแฟนคลับอยู่คนนึงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกับที่ชอบมาเม้นให้บ่อยๆหรือเปล่าไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าเราไปงานอีเวนต์นี้แล้วอยู่ดีก็เหมือนส่งทองมาให้แล้วประมาณว่าของมั่นกับเราส่งเงินมาให้ใส่ซอง10,000ป่ะประมาณ10,000ใส่ซองเป็นเงินสดมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวเขาทำของใส่มากเลยอ่ะแล้วส่งแหวนทองส่งอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนประมาณว่าผู้จัดการเราเคยเห็นหน้าเขานะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครแบบเขาบอกว่าแบบใส่หัวแล้วก็แบบชอบมาซุ่มดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจออะไรแปลกๆเนี่ยเยอะข้อ26ฉายาที่เพื่อนตั้งให้เว่ยไม่เว่ยเมื่อก่อนเลยจะมีเพื่อนซี3 คนนึงไม่เว่ยอีกคนนึงเว่ยอีกคนนึงเว่ยของมีฉายาก็คือเพื่อนเรียกว่าเหยินเขาฟันเหยินมาก่อนแค่นั้นเลยไอเหยินอย่างเงี้ยข้อ27ได้แล้วทุกคนน้ำหนักมากที่สุดในชีวิตกี่กิโลกรัมจุดเปลี่ยนที่ทำให้มายกลับมากินดีแล้วก็ลดน้ำหนักทริปออสเตรเลียกลับมาน้ำหนัก 49.8 แล้วก็เกงเราใส่ไม่ได้สักตัวเกงยีนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องลดแล้วก็หันมากินคลีนแบบเป็นปีเลยอ่ะแล้วก็ออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นผมนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็ไม่หนักถ้าหนักมากสุดก็คือประมาณ48ข้อ28อะไรที่ขายไม่ได้ในชีวิตประจำวันเงินเดี๋ยวนี้มึงนะสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไม่ขอตอบสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วกันนี่เป็นช่วงยุคโควิดข้อ29เคยแอดมิทเข้าโรงพยาบาลหรือไม่เพราะอะไรหรือเปล่าเคยเพราะชักเราอ่ะเป็นโรคเดียวกัน
hyperventilation นี่คือเป็นแฟกต์ของเรา2 คนใช่มันคืออาการภาวะของการเกร็งแล้วก็หายใจไม่ทันแล้วต้องเอาถุงมาแบบเอาถุงมาครอบเพื่อให้แบบออกซิเจนหายใจมันสมดุลอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นโรคประจำตัวเรา2 คนที่มาเข้าเพราะโรคไฮเปอร์เวนใช่ป่ะใช่แต่ของมีนเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าฝึกสอนแล้วแบบโอเวอร์โหลดอะแต่คือแบบว่าไข้ขึ้นประมาณแบบ40แล้วก็ไม่ลงเว้ยแล้วก็เลยแอดมิดเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ก็เลยเหมือนเขียนในใบรับรองแพทย์ว่าคออักเสบแค่นั้นและข้อสุดท้ายไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเรื่องโรคประจำตัวมีที่พูดไปเมื่อกี้ของมีนไฮเปอร์เวนเป็นอันเดียวเป็นอันเดียวของมายเนี่ยเมื่อก่อนตอนสมัยอกหักเป็นโรคซึมเศร้าตอนนั้นโรคซึมเศร้าเรายังไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเท่านี้ตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีก็แบบอกหักไม่อยากตื่นก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันอยากหายแบบคือตอนนั้นเรายังรู้สึกว่าเราไม่ได้ร้ายแรงมากแต่อยากหายก็เลยไปหาหมอไปหาจิตแพทย์เขาก็เหมือนให้เรามาทำเทสนู่นนี่นั่นแล้วก็โอเคเราเป็นแบบโรคซึมเศร้าเขาก็จะมีระยะที่บอกเราว่าเราเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วก็มีวิธีการกินยาแบบนู่นนั่นแต่แปลกมากโรคซึมเศร้าคือมันไม่กลัวตายใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้เป็นแพนิคแปลกโรคใหม่กลัวตายไปเฉยคือเคยถามหมอบอกว่ามันก็เกิดขึ้นได้มันด้วยสารเคมีในสมองเราแล้วเมื่อก่อนเราแบบเหมือนเทคยาเป็นยากลุ่มใช่เป็นยากลุ่มต้านเศร้าไม่อยู่ดีทุกวันนี้ก็คือกลายเป็นแพนิคแอทแทคไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าเราพยายามไม่อยากจะกินยาแต่เราพยายามจะใช้วิธีแบบนั่งสมาธิบำบัดเป็นแบบพวก healing พวกแบบ meditation เป็นพวก meditation พวกวิธีการทางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าชอบแบบมีเนี่ยจะเป็นคนที่รู้เกี่ยวกับหมายทุกอย่างเวลาเรามีอาการแบบนี้กำเริบขึ้นมาเราจะชอบส่งไลน์ไปหามีนมึงกูยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมทุกครั้งที่ส่งข้อความไปงี้มีนจะรู้แล้วว่าหมายเป็นคือโรคแพนิคมันคือโรคที่เรากลัวว่าตัวเองจะตายแล้วนี่คือคิดว่าตัวเองตายไปแล้วด้วยนะนึกออกปะแล้วแบบตัวเองกำลังชดใช้กรรมอยู่ชาตินี้แบบเจออะไรก็ไม่รู้แต่ก็ดีขึ้นเยอะประมาณนี้แล้วกันอุ้ย30 ข้อยังนานขนาดนี้นานมากข้อละ1 นาทีคลิปนี้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วตอนแรกเราตั้งไว้50 แฟกต์ด้วยนะ30 ข้อแล้วโอเคก็ประมาณนี้เนาะค่ะเรื่องที่พวกเราไม่ค่อยได้เคยบอกใครใช่30 ข้อก็ขอฝากไว้นะคะอันนี้ก็เป็นคลิปที่นานมากอีกคลิปหนึ่งนะแต่ว่าก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ฝากรอดูคลิปต่อไปของเราด้วยค่ะ